ำมันเข้าไปในตัววาล์วเลี้ยงเลยเนี่ยมันก็เริ่มเป็นสนิมนะติดขัดอะไรเงี้ยนะครับเขาเลยเปลี่ยนเป็นสปริงลมแทนในการดันช่องวาล์วกลับนะครับดูสัญลักษณ์ของวาล์วยังไม่หมดนะอันนี้สั่งงานด้วยโซลนอยด์2 ด้านนะโซลนอยด์2 ด้านอันนี้สั่งงานด้วยลม2 ด้านนะครับเป็นวาล์วมาตรฐาน2เหมือนกันนะอันนี้ก็สั่งงานด้วยโซลนอยด์ปุ่มกดแล้วก็มีวาล์วช่วยแรงด้วยกับด้วยสปริงส่วนตัวนี้วาล์ว 5/3 โซลนอยด์2 ด้านกับด้วยสปริงซึ่งวาล์วแต่ละตัวแต่ละอย่างเนี่ยนะเขียนวงจรควบคุมแตกต่างกันนะครับเขียนวงจรควบคุมแตกต่างกันนะอันนี้คือวาล์วช่วยแรงนะครับก็คือย่อจาก2 ตัวเหลือตัวเดียวนะให้มองเห็นภาพนะวาล์วช่วยแรงก็ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาไม่แพงสัญลักษณ์ของกระบอกสูบนะครับอันนี้มาดู Single Acting Cylinder นะครับ Cylinder เรียกกระบอกสูบนะกระบอกสูบอันนี้คือกระบอกสูบทางเดียวนะกระบอกสูบทางเดียวจากคอนโทรลอะไรครับอันนี้สั่งให้มันออกอันนี้สั่งให้มันเข้าขึ้นอยู่กับเราเลือกซื้อนะแต่ได้รับความนิยมแล้วก็ซื้อกันมากก็คือสั่งงานให้มันออกซะส่วนใหญ่นะครับส่วนกระบอกสูบทางเดียวแบบสั่งงานเข้าก็น้อยมากนะครับน้อยมากนะขึ้นอยู่เราจะสั่งนะสั่งอะไรครับอุปกรณ์จับยึดเราเนี่ยปลายกระบอกสูบเนี่ยนะครับจะให้มันเข้าหรือมันออกแค่นั้นเองนะคือการคอนโทรลนะครับอันนี้กระบอกสูบทางเดียวนะทีนี้มากระบอกสูบ2 ทางเห็นไหมทำไมถึงทางเดียวดูทางเดียวก่อนมันมีลมเข้าแค่ด้านเดียวครับอันนี้คือไซเลนเซอร์นะอันนี้ระบายอากาศออกนะระบายอากาศออกเพราะว่าต้องมีอากาศเข้าไปอยู่ภายในสปริงเห็นไหมถ้าอากาศไม่ออกเนี่ยนะครับไม่มีตัวระบายอากาศนะครับสั่งงานด้วยลมยังไงก็ออกไม่ได้ก็จะมีเกิดการลมต้านกันนะครับมีลมเข้าด้านเดียวส่วน2 ทางกระบอกสูบ2 ทางที่มีลมเข้า2 ด้านนะลมเข้าด้านนี้สั่งกระบอกสูบออกลมเข้าด้านนี้สั่งกระบอกสูบเข้านะครับตัวนี้เป็นกระบอกสูบ2 ทางธรรมดาส่วนตัวนี้เป็นกระบอกสูบ2 ทางแบบมีการกระแทกอันนี้สัญลักษณ์ของการอะไรครับปรับค่านะครับปรับค่าได้นะมีตัวการกระแทกเนี่ยสามารถปรับได้นะครับปรับความอะไรครับความหนาของตัวรับเบอร์ทุกอย่างนะครับนะส่วนตัวนี้ก็เป็นแบบอะไรครับก้านทะลุนะเป็น2 แกนทะลุเลยนะครับก็เอาไปใช้ด้านหน้าไหนเป็น2 ทางเหมือนกันก็บังคับเลี้ยวบ้างนะเอาไปใช้ในการบังคับเลี้ยวนะครับใช้บังคับเลี้ยวถ้าเป็นไฮดรอลิกเนี่ยมันจะนิยมที่รถพวกอะไรครับแมคโครเทสเตอร์เนี่ยนะครับใช้เป็นตัวกระบอกสูบแบบก้านทะลุแบบไฮดรอลิกนะก็จะไปสู่การควบคุมบังคับเลี้ยวนะครับต่อมาก็เป็นกระบอกสูบ2 ทางเหมือนกันนะแต่ชนิดเขาเรียกล็อกเลทนะการเคลื่อนที่ในแนวอะไรครับลิเนียร์เส้นตรงนะครับเพื่อเชิงเส้นพวกนี้นะครับมันก็จะมีลมเข้านะครับแล้วก็ลมออกนะแต่ตัวนี้จะมีคุชชั่นนะครับมีคุชชั่นด้วยแล้วแต่เราเลือกซื้อครับของเราก็ล็อกเลทนะก็มีอยู่แบบลิเนียร์นะล็อกเลทนี่นะครับแล้วก็เป็นกระบอกสูบแบบโรตารี่นะครับโรตารี่เราก็มีอยู่ติดตรงที่แขนกลนะครับไอ้พวกนี้โรตารี่ก็จะหมุนทางเดียวนะโรตารี่หมุนทางเดียวแล้วแต่เราเลือกซื้อนะอันนี้หมุนได้ทั้ง2 ทางนะครับส่วนตัวนี้เป็นอะไรครับเป็นองศานะอันนี้หมุนได้เป็นองศาไอ้พวกนี้สามารถแอดจัดได้ปรับได้นะครับอยากให้หมุนกี่องศา90 องศา45 องศา180 องศานะแล้วก็120 องศาก็ปรับเอานะครับจะมีตัวปรับที่ตัววาล์วได้นะปรับที่ตัวอุปกรณ์ได้นะครับตัวนี้นะโรตารี่ก็หน้าตาอย่างนี้หลายรูปแบบนะครับโรตารี่ไซเลนเดอร์เนี่ยหลายรูปแบบนะหลายรูปทรงหลายขนาดด้วยหลายองศาต่างหากนะครับเลือกซื้อนี่ยิ่งองศายิ่งแพงนะครับทีนี้มาดูสัญลักษณ์ไฟฟ้าแล้วสำคัญนะครับสัญลักษณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะอัน
ที่เป็นมาตรฐานสัญลักษณ์ไฟฟ้ามาตรฐาน IEC ต่างๆนะครับ IEC ต่างๆนะครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้มันจะแบ่งแยกย่อยให้นะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยนะแหล่งจ่ายไฟ24โวลต์หน้าตาสัญลักษณ์เป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นแหล่งจ่ายไฟ0โวลต์นะครับนะเป็นมาร์กเกอร์ชัดเจนทีนี้ตัวนี้จะเป็นรีเลย์ไฟฟ้าอันนี้คือคอยของมันนะคอยรีเลย์ไฟฟ้าส่วนตัวนี้เป็นคอยโซลนอยวาลวอันนี้ก็เป็นคอยของทัมเมอร์ออนอันนี้เป็นคอยของทัมเมอร์ออฟนะครับทัมเมอร์ออนก็คือจะทำงานก็ต่อเมื่ออะไรครับได้รับสัญญาณไฟอันนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อตัดสัญญาณไฟนะครับส่วนนี้เป็นเคาน์เตอร์นะเป็นตัวนับจำนวนอันนี้ดวงเวลานับจำนวนนะครับส่วนนี้มาดูหน้าคอนแทคมันก็มีหน้าคอนแทคแบบเปิดแบบปิดเห็นไหม NO NC Memory นะครับ Open Memory Code นะสวิตช์นะครับปุ่มกดแบบเปิดแบบปิดดูสัญลักษณ์ไว้นะครับแล้วก็ Roller Switch ก็สัญลักษณ์แบบนี้แบบเปิดนะ Roller Switch NO นะครับ NC ก็มีนะครับขึ้นอยู่กับเราจะต่อนะแล้วก็เป็น Proximity Switch พวกนี้ก็เป็นหน้าคอนแทคของตัวตรวจจับพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับหน้าคอนแทคก็คือหน้าสัมผัสนะถ้าเราเรียนนะครับพวกรีเลย์เนี่ยการต่อรีเลย์เนี่ยนะครับนะการเรียนต่อรีเลย์เนี่ยวิศวกรจบจากมหาลัยนะผมยกตัวอย่างเลยเนี่ยเสียชื่อเสียงมากนะผมก็ไม่เข้าใจว่าอาจารย์เขาได้สอนหรือเปล่านะแค่รีเลย์จบวิศวกรมานะครับต่อรีเลย์ไม่เป็นนะต่อรีเลย์ไม่เป็นจริงๆนะผมประสบมารับลูกน้องมาต่อรีเลย์ไม่เป็นนะครับต่อรีเลย์ไม่เป็นก็ทำมากินลำบากนะผมบอกว่า PLC มันปล่อย24ออกมาใช่ไหมทำยังไงได้จะสั่งให้มอเตอร์220ทำงานเนี่ยมันต่อไม่เป็นนะครับนะถ้าต่อรีเลย์เป็นก็จะคล่องแล้วนะเข้าใจถึงการกลับสัญญาณต่างๆนะครับทีนี้มาดูไฟฟ้านะครับการต่อเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือแบบจัดๆให้ดูนะครับมองเห็นภาพง่ายๆอันนี้คือวาล์วเห็นไหมวาล์วอันนี้ก็คือแหล่งจ่ายลมไปแล้วนะครับจ่ายลมไว้ที่วาล์วแล้วตัวนี้ก็เป็นกระบอกสูบทางเดียวสังเกตดูไฟฟ้าจะสั่งงานให้กระบอกสูบทางเดียวออกได้ยังไงเห็นไหมอันนี้คือโซลนอยด์ไฟฟ้านะครับ24ใช่ไหมอันนี้ power supply แรงจ่ายจ่ายไป24เนี่ยจ่ายไปก็ไฟก็จะมาเลี้ยงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้คือสวิตช์นะเนี่ยสวิตช์แบบ NO พุทบัตตันนะกดติดปล่อยดับนะครับกดติดปล่อยดับไม่ใช่ล็อกตำแหน่งนะสังเกตดูเห็นไหมคอยเนี่ยมันจะเป็นคอยไฟโซลนอยด์มันจะมีบวกกับลบถูกต้องไหมครับ2เส้นนะตัวนี้เส้นหนึ่งเนี่ยนะครับเราเลี้ยงลบไว้เห็นไหม0โวลต์เนี่ย0โวลต์เราเลี้ยง0โวลต์ไว้ต่อไว้ที่คอยเนี่ยทีนี้คอยอีกเส้นหนึ่งเนี่ยมันก็รอรับไฟเพื่ออะไรครับมันจะได้ทำงานครบวงจรคอยทำงานครบวงจรเห็นรีเลย์ไหมรีเลย์ก็มีคอยของมันเห็นไหมก็จะมีบวกกับลบเหมือนกันเลี้ยงบวกไว้ก็รอลบเลี้ยงลบไว้ก็รอบวกอันนี้ก็เหมือนกันหลักการเหมือนกันนะครับเลี้ยงลบเลี้ยง0ไว้ก็รอ24นะสังเกตเราสับสวิตช์เข้าไปเนี่ยกดสวิตช์ปั๊บไฟที่เลี้ยงไว้เห็นไหมมันก็วิ่งผ่านมาได้จาก NO กลายเป็น NC วิ่งมาปั๊บเข้าไปนะพอคอยนะได้รับไฟแล้วนะครับคอยก็ทำงานเพราะ0โวลต์เลี้ยงไว้แล้วใช่ไหมคอยก็ทิกปั๊บนะพอคอยทิกปั๊บเนี่ยเห็นไหมปกติเห็นไหมวาล์วอยู่ตำแหน่งนี้นะปกติลมยังไม่ออกพอคอยได้รับการสั่งงานแล้วเนี่ยมันจะเลื่อนสปูลวาล์วจากช่องนี้มาทับช่องนี้มาทับช่องนี้กลับกลายเป็นว่าจากเราเลี้ยงลมไว้เนี่ยตันอยู่เห็นไหมตันอยู่ออกไม่ได้พอช่องนี้มาทับช่องนี้ปั๊บเนี่ยเห็นลูกศรตรงไหมมันก็ลมดิ่งขึ้นไปเลยลมดิ่งขึ้นไปหา2เนี่ยลมไต่ไปฟึ๊บเนี่ยก็ไปเสริมไปที่ตูดนะครับผลักพิสตอนหลอดของกระบอกสูบเลื่อนออกปึ้งเข้าไป
เนี่ยบอกหน้านี้ปุ๊บเนี่ยพอเราตัดไฟนี้นะปล่อยมือสวิตช์เนี่ยปล่อยมือออกปึ้งเข้าไปเนี่ยคอยก็ไม่ทำงานแล้วพอคอยไม่ทำงานคอยมันจะกลับตำแหน่งเดิมได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับดันกลับด้วยสปริงของมันเองสปริงตัวนี้จะดันกลับให้วาล์วอยู่ในสภาวะปกติของมันกระบอกสูบตัวนี้ดันกลับได้ไหมดันกลับได้เพราะอะไรครับสปริงเนี่ยสปริงภายในตัวมันเห็นไหมเพราะเราไม่จ่ายลมแล้วไงลมมันตัดเราไม่จ่ายลมนะลมก็จะเดนทิ้งแถวนี้เนี่ยเดนทิ้งที่ไซเลนเซอร์นะครับตัวเก็บเสียงเนี่ยเห็นไหมนะครับเนี่ยมองภาพง่ายทีนี้มาดูการต่อวงจรจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมถ้าแยกออกมานะถ้าแยกออกมาเป็นรูปวงจรอันนี้วงจรกำลังเห็นไหม power circuit วงจรกำลังอันนี้วงจรควบคุมทำวงจรตัวนี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปต่อวงจรกำลังสั่งวงจรควบคุมเข้าไปแล้วก็วงจรกำลังก็จะทำงานนะครับอันนี้คือคอยที่จุดในตัววาล์วอันนี้คือคอยสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์ดูต่อไปนะครับอันนี้เป็นเปลี่ยนแล้วเป็นวาล์วเป็นกระบอกสูบ2ทางนะกระบอกสูบ2ทางเราจะคอนโทรลเราก็ต้องเปลี่ยนวาล์วด้วยเอากลับไปเนี่ยเอาวาล์ว3/2อย่างเงี้ยสั่งงานกระบอกสูบ2ทางได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเพราะลมมันออกมาแค่เส้นเดียวนะวาล์วเนี่ยมันปล่อยลมออกมาแค่ช่องเดียวเองนะครับก็คอนโทรลได้แค่โพซิชั่นเดียวนะแอคชั่นเดียวส่วนตัวนี้เห็นไหมมันมีลมออกทั้งสองทางเลยนะครับออกทั้ง2รูเนี่ยนะครับรูหนึ่งให้กระบอกสูบออกอีกรูหนึ่งให้กระบอกสูบเข้าเขาเลยต้องเปลี่ยนวาล์วแล้วนะครับพอเปลี่ยนกระบอกสูบปั๊บก็ต้องเปลี่ยนวาล์วตามนะก็หลักการเหมือนกันนะพอเปลี่ยนวาล์วปั๊บก็ใช้หลักการเดียวกันเลยมันก็จะคอนโทรลอะไรครับออกแล้วก็เข้าก็คือสวิตช์ตัวนี้แหละกดสวิตช์ก็ออกปล่อยสวิตช์ก็เข้านะคอยตัวนี้สับนะคอยตัวนี้เนี่ยเห็นไหมคอยตัวนี้คือตัวเดียวกันเห็นไหม Y1 แต่เนี้ยคือคอยในตัววาล์วส่วนนี้คือคอยในวงจรควบคุมของเรานะครับตัวนี้กับตัวนี้มันจะลิงก์หากันนะลิงก์หากันนะครับอันนี้เห็นไหม JAC หน้าตาจะไม่เหมือนกันกับ IAC นะครับอันนี้คือสวิตช์อันนี้คือคอยซวยหน่อยอันนี้คอยซวยหน่อยอันนี้คือสวิตช์อันนี้ IEC ส่วน JAC เป็นอย่างนี้เห็นไหม JAC เป็นอย่างนี้นะครับเห็นถึงความแตกต่างนะครับระหว่าง IEC กับ JAC ทีนี้มาดูรีเลย์นะฮะดูรีเลย์นิดนึงรีเลย์เนี่ยนะครับมันก็มีตั้งแต่1หน้าคอนแทค2หน้าคอนแทค4หน้าคอนแทค8หน้าคอนแทคก็มีนะครับแล้วแต่เราจะเลือกซื้อนะกี่หน้าคอนแทคนะครับองค์ประกอบของมันเนี่ยภายในตัวมันจะมีคอยเห็นไหมแล้วมันจะมีหน้าสัมผัสนะครับอันนี้คือคอยนะคอยก็จะเป็นแล้วแต่ครับจะเป็นกี่โวลต์ก็แล้วแต่นะเป็น DC AC ขึ้นอยู่กับเราเลือกซื้อนะครับ24โวลต์12โวลต์5โวลต์อะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็ดูกระแสในการขับก็กระแสแล้วแต่จะเอากี่แอมป์นะครับนะราคาก็แพงตามแอมป์นะเพราะคอยต้องใหญ่ขึ้นนะครับทีนี้อันนี้คือหน้าสัมผัสนะคอยเนี่ยเมื่อคอยมาทำงานมันจะไปอะไรครับสั่งหน้าสัมผัสจะให้ต่อหรือให้ตัดนะอันนี้คือรีเลย์นะครับสังเกตง่ายๆเนี่ยคอยอันนี้คือหน้าสัมผัสมันจะมีทั้ง NOAC แล้วแต่เราจะเลือกต่อจะให้ตัดหรือต่อนะถ้าดูดีๆก็เป็นอย่างนี้นะวงจรนะตึ้งเข้าไปนะเมื่อเราต่อนะตึ้งเข้าไปปุ๊บเห็นไหมนะครับอันนี้คือรีเลย์นะครับคอยเมื่อคอยทำงานปั้งเข้าไปนะครับมันก็จะสับหน้าคอนแทคนะครับจะให้ NO หรือ AC ขึ้นอยู่กับเราต่อหน้าคอนแทคกับคอยแยกกันนะครับทีนี้มาดูนะครับการต่อแบบอะไรครับนะต่อแบบไหนเราใช้
PLC ก็จะเหมือนกันนะครับนะเราต่อวงจรกำลังวงจรควบคุมนะครับเวลาเราเรียนนิเมติกนะนิเมติกเราเรียนเบื้องต้นก่อนใช่ไหมครับหลักสูตรเบื้องต้นแล้วก็เป็นไฟฟ้าถ้าคุณเป็นนิเมติกไฟฟ้าไฮดรอลิกไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับก็จะมาวายริ่งวายส่งวายสายพวกนี้คล่องนะคล่องนะครับคล่องมากเพราะว่าคุณจะรู้อะไรครับซีเควนซ์ลำดับขั้นตอนการทำงานนะอันนี้เห็นไหม3/2สวยหน่อยมันมีแล้วเขาเรียกคอนโทรลแบบทางอ้อมนะครับการควบคุมแบบทางอ้อมหมายถึงยังไงถ้าทางตรงเนี่ยมันจะไม่มีรีเลย์พวกนี้คอยอันนี้คือคอยรีเลย์อันนี้คือหน้าคอนแทคของมันตัวเดียวกันอันนี้หน้าคอนแทคอันนี้คือคอยส่วนตัวนี้ก็เป็นคอยเหมือนกันแต่คอยของโซยนอยตัวนี้เห็นไหมทางอ้อมหมายถึงว่าเมื่อเรากดสตาร์ทเข้าไปเนี่ยกดสวิตช์สตาร์ทนะครับนะคอยตัวนี้ได้รับไฟมันก็จะสับหน้าคอนแทคจาก NO กลายเป็น NC แล้วก็ Y1 ได้รับไฟทำงานอันนี้คือทางอ้อมนะทางอ้อมสังเกตดูดีๆนะสังเกตดูอะไรครับดูไฟที่มันวิ่งเห็นไหม24ที่เราจ่ายไว้เนี่ยจำไว้เนี่ยก็เลี้ยงไว้เนี่ยเพราะมันไปไม่ได้นะไปไม่ได้เพราะหน้าคอนแทคหน้าสัมผัสมันยังเปิดอยู่หน้าสัมผัสเปิดอยู่มันก็ไปไม่ได้เมื่อเราสับสวิตช์ปุ๊บเนี่ยต่อหน้าสัมผัสให้มันเนี่ยไฟก็วิ่งผ่านหน้าสัมผัสได้ก็มาหาคอย K1 ทำงานเพราะว่าอะไรเราเลี้ยง0 โวลต์ไว้แล้วเลี้ยง0 โวลต์ไว้ที่คอยก็มันคอยเนี่ยมันก็รอที่24คอยตัวนี้ก็รอที่24เหมือนกันนะครับ24จ่ายทำงานปั๊บจาก NO ต่อปึ้งเข้าไป AC วันหนึ่งก็ทำงานได้แล้วนะไฟเข้าถึงอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าใช้ในกระบอกสูบ2ทางนะครับกับวาล์ว5/2ทีนี้มาดูการอินเตอร์ล็อกสัญญาณเห็นไหมเซลล์บนนิ่งนะครับมันจะมีสวิตช์2ตัวอันหนึ่งสตาร์ทอันหนึ่งสต็อปสังเกตดูฮะเวลาเราต่อ24 โวลต์เข้าไปเนี่ย24เรียงไว้สับสวิตช์ปุ๊บไฟวิ่งผ่านมานี่นะสับสวิตช์ปั๊บไฟวิ่งผ่านต้องล็อกนะครับสวิตช์นี้ต้องล็อกตำแหน่งไว้ล็อกไว้ปึ้งเข้าไปกดแช่ไว้นะพอกดแช่ไว้สักหน่อยแล้วก็ปล่อยมือเลยนะครับปึ้งเข้าไปกดสตาร์ทปึ๊บแล้วก็ปล่อยมือไฟเร่งไปผ่านตัวนี้เมื่อคอยตัวนี้ทำงานนิดเดียวกระตุกไฟหน่อยเดียวความเร็วในการวิ่งของไฟเร็วนะครับพอคอยตัวนี้ทำงานเมื่อไหร่เนี่ยนะครับถึงแม้เราจะปล่อยมือสวิตช์ตัวนี้แล้วไฟวิ่งผ่านไม่ได้แต่ไฟมันจะวิ่งผ่านทางด้านนี้เห็นไหมไหลลงมาเนี่ยนะครับไหลลงมานี่แต่ตรงนี้มันผ่านไม่ได้แต่ตรงนี้มันผ่านได้เพราะคอยตัวนี้ทำงานพอคอยตัวนี้ทำงานมันก็สั่งหน้าคอนแทคของมันอันนี้หน้าคอนแทคของมันจาก NO มันก็จะกลายเป็น NC ก็คือต่อกันปึ้งเข้าไปพอต่อกันปั๊บไฟ24เนี่ยมันก็วิ่งผ่านมานี้นะลงมานี้นะครับพร้อมกับอะไรครับคอยทำงานด้วยพร้อมกับโซยนอยก็ขับด้วยเพราะมันพ่วงกันอยู่นะโซยนอยทำงานด้วยนะครับ K1 ก็ทำงานด้วยพอกระบอกสูบดันออกไปสุดนะครับเมื่อเราตัดสัญญาณไฟจากสต็อปตัวนี้ตัดไฟซะตัวนี้ไฟวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมไฟวิ่งอย่างนี้พอตัดไฟตัวนี้ปั้งเข้าไปคอยโดนตัดโซยนอยก็โดนตัดอันนี้ก็เปิดปกติของแล้วเพราะว่าเมื่อตัวนี้ทำอยู่กลับสู่สภาวะเดิมของมันเมื่อไหร่อันนี้ก็จะกลับสู่สภาวะเดิมของมันเองนะครับก็ไม่มีไฟเลี้ยงแล้วไม่มีไฟเลยกลับด้วยอะไรครับสปริงครับตัวนี้สปริงปึ้งเข้าไปมันจะสั่งให้กระบอกสูบกลับด้วยตัววาล์วเองนะครับดูการไหลดูการไหลของไฟนะครับดูการไหลของไฟอันนี้ก็แค่สั่งอันนี้สั่งออกอันนี้สั่งกลับนะครับนี่มาดูเรื่องกึ่งอัตโนมัติแล้วเริ่มเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับกึ่งอัตโนมัติยังไงเห็นไหมมันมีเซ็นเซอร์นะครับจับอยู่ที่ปลายกระบอกสูบนะครับจับอยู่ที่ปลายกระบอกสูบนะ
กึ่งอัตโนมัติก็หมายถึงว่ากดเลยครับกดสตาร์ทเข้าไปแล้วปล่อยมือ Y1 สั่งให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออกพอกระบอกสูบเคลื่อนที่ออกไปชน S2 เห็นไหมลีด S2 ตัวนี้ก็จาก NO ก็กลายเป็น NC ก็ต่อสะพานไฟให้พอต่อสะพานไฟให้ Y2 ก็ได้รับการทำงานนะครับ Y2 ก็จะสั่งกลับนะ Y2 ก็สั่งกระบอกสูบกลับแต่กระบอกสูบจะกลับได้ก็ต่อเมื่ออะไรฮะ Y1 ไม่มีไฟค้างเนี่ย Y1 ไม่มีไฟค้างนะถ้า F1 ยังต่อเป็นล็อกตำแหน่งอยู่ Y1 ยังทำงานอยู่ Y2 ก็ไม่ทำไฟชนครับอันนี้ต้องดูดีๆนะอันนี้เป็นอะไรออโต้นะออโต้สั่งสตาร์ทไปกลับอยู่นะครับจะไปกลับได้ก็ต่ออะไรครับกดสตาร์ทแบบล็อกพอปล่อยปุ๊บก็สต็อปนะเข้าใจไหมไฟเลี้ยงเห็นไหมมีเซนเซอร์1เซนเซอร์2ติดอยู่ที่ต้นกระบอกปลายกระบอกนะครับกดสตาร์ทนะกดสตาร์ทไปนะครับกดสตาร์ทแล้วต้องล็อกตำแหน่งนะล็อกตำแหน่งเลยนะครับเอาหน้าคอนแทคนี้ค้างไปเลยไฟก็วิ่งผ่านนี้ S1 โดนกดอยู่ก็สั่งให้ Y1 ทำงานนะครับ Y1 ทำงานก็พอกระบอกสูบดันออกไปชน S2 ก็สั่ง Y2 ดันกลับพอดันกลับอีกอันนี้ไฟเลี้ยงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็มาชน S1 อีกก็ไฟก็ผ่านได้ก็คือไฟกลับอยู่นะครับเป็นออโต้นะเป็นออโต้แต่ต้องดูวาล์วด้วยนะวาล์วเราไม่มีสปริงเห็นไหมถ้าไม่มีสปริงก็ออโต้ได้ไม่ต้องใช้รีเลย์ช่วยนะครับแต่ถ้ามีสปริงเมื่อไหร่เราต้องเซลล์โฮลดิ้งอินเตอร์ล็อกสัญญาณนะครับเลี้ยงคอยมาอันนี้คือทัมเมอร์การประยุกต์ใช้ทัมเมอร์นะครับอันนี้คือทัมเมอร์ออนนะสัญลักษณ์ของทัมเมอร์ออนนึกภาพตามมันก็อย่างเช่นว่าเมื่อกี้ประยุกต์จากโปรแกรมเมื่อกี้จากอะไรครับจากเซอร์กิตวงจรตัวนี้มาแอดนะครับเพิ่มทัมเมอร์เข้าไปนะเพิ่มทัมเมอร์เข้าไปนะครับก็แทรกมาทัมเมอร์แทรกมาหลักการง่ายๆนะครับตัวเหมือนกันหมดกดสตาร์ทแช่ไว้ S1 สั่ง Y1 ก็บอกสูบดันออกไปใช่ไหม Y1 ตัวนี้ช่องนี้มาทับช่องนี้ก็สั่งให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออกพอกระบอกสูบเคลื่อนที่ออกมาชน S2 นี่แหละ S2 ตัวนี้จะส่งสัญญาณให้คอยของทัมเมอร์นะตามที่เราหน่วงก็อย่างเช่นว่า10 วิอย่างเงี้ยทัมเมอร์ก็จะนับไปนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะเมื่อทัมเมอร์มันนับไปถึง10ตามที่เราตั้งเนี่ยมันก็จะสั่งหน้าคอนแทคของมันเองอันนี้คือคอยของมันอันนี้คือหน้าคอนแทคนะหน้าคอนแทคของทัมเมอร์หน้าคอนแทคตัวนี้จากที่มันเปิดอยู่มันก็จะต่อให้นะครับมันก็จะปิดปึ้งเข้าไปไฟก็วิ่งผ่านมาหา Y2 ได้แล้วเห็นไหมพอไฟวิ่งหาผ่าน Y2 ปั๊บสั่ง Y2 นะสั่ง Y2 ตัวนี้มันก็จะกลับสู่สภาวะเดิมปั๊บเนี่ยกระบอกสูบก็จะตีกลับนะกระบอกสูบก็จะตีกลับนะครับ S2 ก็ไม่โดนกดแล้วก็เปิดทัมเมอร์ก็ไม่ทำแล้วนะครับมันก็จะวนไปวนมาอย่างนั้นนะไฟวิ่งหากันอยู่นะครับดูการไหลของไฟดีๆอันนี้คือการใช้เคาน์เตอร์นับจำนวนนะเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะมีหน้าคอนแทคอยู่จะให้มันตัดหรือมันต่อก็ได้ขึ้นอยู่กับเราจะสั่งมานะการต่อวงจรนะครับให้มันนับถึง12ชิ้นแล้วตัดหยุดแล้วก็รีเซ็ตใหม่แล้วก็นับ12ชิ้นตัดหยุดก็คือตอนนี้มันจะอยู่ที่ส่วนมากเคาน์เตอร์มันจะใช้อยู่ในแผนกแพคเกจจิ้งนะครับบรรจุภัณฑ์อยู่แผนกบรรจุภัณฑ์ส่วนใหญ่นะครบ12ครบ24ก็ซีนปิดแล้วก็จ่ายกล่องนะครับเนี่ยระบบเคาน์เตอร์นะนับจำนวนนะครับทีนี้มาดูพวกอะไรครับแมกเนติกแล้วนะดูตรวจจับแล้วนะครับกระบอกสูบเนี่ยมันจะมีตัวอะไรครับแมกเนติกก็คือตัวแมกเนติกก็คือแม่เหล็กนะครับเป็นตัวตรวจจับนะครับตรวจจับ
เขาเรียกลีดสวิตช์นะครับแมกเนติกเซนเซอร์นั่นแหละนะครับมันจะมีแบบ NO กับ NC 2 เส้นนะครับ2 เส้น L คือโหลดนะครับ2 เส้นคือ L เนี่ยโหลดนะอันนี้จ่ายไฟนะครับจ่ายไฟปล่อยไฟออกมันเป็นหน้าคอนแทคใช่ไหมนะไม่ใช่ว่าจ่ายไฟแล้วเลี้ยงศูนย์ไว้นะช็อตเลยไม่เลยนะครับมันเป็นหน้าคอนแทคก็คือถ้าจ่ายไฟก็ปล่อยไฟออกตัวนี้นะครับสลับกันมันมีผลนะทำไมถึงดูโหลดดีๆครับอันนี้จ่ายไฟปล่อยไฟออกมาโหลดนะครับจ่ายไฟมาเนี่ยโหลดเลี้ยง0 โวลต์ไว้เนี่ยนะครับแลมป์จะสว่างนะแต่ถ้าคุณจ่ายลบเมื่อไหร่เนี่ยคุณจ่ายลบทางด้านเส้นนี้ลบมาแล้วมันก็จะปล่อยลบออกมาตรงนี้แลมป์จะไม่สว่างแต่แลมป์ทำงานเหมือนกันเดี๋ยวคุณจะคิดว่าเอ้าแล้วถ้าไม่สว่างเราจะรู้ได้ไงว่ามันทำหรือไม่ทำนะเราก็ต้องไปดูภาพส่งสัญญาณของตัวโหลดว่าตกลงโหลดมันทำหรือไม่ทำอันนี้เวลาเราเลือกซื้อลีดเนี่ยเราต้องดูดีๆครับว่าโหลดเราต้องเลี้ยง0 ไว้หรือว่าโหลดเราต้องเลี้ยง24 ไว้นะมันมีผลต่อแรมตัวนี้นะสลับกันจ่ายก็ได้แต่ว่ามันจะมีผลว่าแรมไม่ติดแต่ทำงานหรือจะให้แรมติดทำงานนะเดี๋ยวจะเข้าใจว่ามันเสียอีกนะครับอันนี้ก็ NC ต่อไปลีดแบบ 3 เส้นนะครับลีดแบบ 3 เส้นทีนี้มี 3 เส้นแล้วเมื่อกี้แค่ 2 เส้น2 เส้นมันก็คือแค่หน้าคอนแทคธรรมดาส่วน 3 เส้นเนี่ยมันจะจัดอยู่ในหมวดของรูปของเซนเซอร์นะครับซึ่งเราต้องเลี้ยงคอยนะครับนะเลี้ยง24เลี้ยง0 โวลต์ให้คอยนะครับแล้วก็จะมีเส้นหนึ่งเนี่ยนะเป็นเอาท์พุตออกมาเขาเปลี่ยนไทป์เป็นไทป์ PNP กับ NPN อันนี้คือชนิดเอาท์พุตที่มันปล่อยออกมานะครับชนิดเอาท์พุตที่มันปล่อยออกมาของเซนเซอร์แบบ 3 เส้นนะครับเซนเซอร์แบบ 3 เส้นนะ3Y อันดับแรกมาดูชนิดแรกก่อนชนิด PNP ดูได้ยังไงสัญลักษณ์พวกนี้นะครับมันจะติดอยู่ที่ตัวเซนเซอร์ด้วยเวลาเราเลือกซื้อนะครับว่าเราจะเอาแบบ PNP หรือ NPN อันนี้เป็นหัวใจนะครับถ้า NPN เนี่ยได้รับความนิยมในบ้านเราเยอะเพราะว่ามันเซฟตี้นะครับสั่งซื้อปั๊บมีให้เลยแต่ถ้าเป็น PNP นี่ก็ต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยทำสต็อกแล้วก็ไม่ได้รับความนิยมในบ้านเรานะครับแต่ถ้าเรียนกันจริงๆก็ต้องรู้ทั้ง PNP และ NPN เพราะมันปล่อยเอาท์พุตออกมามีประโยชน์แตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับวงจรที่เราต่อด้วยนะครับแบบ PNP มี1 เส้นจ่าย24อีก1 เส้นจ่าย0เห็นไหมไอ้เส้นเนี้ยไอ้เส้นตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นเอาท์พุตออกนี่แหละนะเอาท์พุตออกมาไอ้เอาท์พุตเห็นสังเกตไหมมันเป็น L ก็คือโหลดนะครับเอาท์พุตออกมาโหลดเนี่ยเราเลี้ยง0 โวลต์อยู่ใช่ไหมฮะโหลดคืออะไรก็คือแรมป์ซวยนอยนั่นแหละนะครับปัสเซอร์พวกนี้โหลดหมดนะเอาท์พุตนะครับไอ้พวกนี้คือเอาท์พุตเราเลี้ยง0 โวลต์ไว้ฉะนั้นโหลดจะทำงานก็ต่อเมื่อเรารออะไรครับอันนี้เลี้ยง0 โวลต์ไว้มันก็ต้องรอ24ถูกต้องไหมคอยมันถึงจะทำงานครบวงจรนะครับฉะนั้น PNP เนี่ยเซนเซอร์ชนิด PNP เนี่ยมันจะปล่อยอะไรเมื่อมันทำงานมันตรวจจับได้ปั๊บเนี่ยมันก็จะปล่อย24ออก PNP ปล่อย24นะครับส่วน NPN สลับกันแล้วเห็นไหมโหลดมันจะเป็นค่อมไฟแล้วโหลดค่อมไฟอันนี้โหลดค่อม0 โวลต์โหลดค่อม24 โวลต์สลับกัน PNP ปล่อยไฟออก NPN ปล่อยลบออกนะครับนะ PNP ปล่อยไฟ